ศึกปะทะครั้งใหญ่ระหว่างชาวบ้านชายดงกับกองโจรผาดำจบลงด้วยชัยชนะของฝั่งชาวบ้านแต่ทว่าชัยชนะครั้งนี้กลับแลกมาด้วยหยาดน้ำตาของลูกผู้ชายที่ชื่อหมอถิวเมื่อเจ้าจ้อยกุมารน้อยเพื่อนยากได้สละตัวเองกระโดดรับหอกมารมนดำก้นหีบของเสือครามแทนพ่อทัพและชาวบ้านจนดวงจิตกำลังจะแตกซ่านสลายไปหมอถิวผู้เก่งกล้าในอาคมกลับต้องมานั่งมองน้องรักค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตาโดยที่ทำอะไรไม่ได้เลยชะตากรรมของเจ้าจ้อยจะเป็นอย่างไรหมอถิวจะหาทางออกได้หรือไม่มาร่วมลุ้นระทึกไปพร้อมกันในตอนกำเนิดใหม่กุมารเลือดและการโต้กลับของพรานอาคมณลานดินหน้าหมู่บ้านชายดงกลิ่นข่าวเลือดและดินปืนยังคงคละคลุ้งถิวนั่งคุกเข่ากอดร่างของเจ้าจ้อยที่ตอนนี้โปร่งแสงจนแทบจะกลืนไปกับความมืดรอยไหม้สีดำจากมนต์อาถรรพ์ลามเลียไปทั่วร่างเล็กๆนั้นไอ้จ้อยเอ็งอย่าเพิ่งทิ้งพี่ไปสิวะทำไมพี่ถึงรักษาเอ็งไม่ได้โธ่เว้ยชาวบ้านและพ่อทัพที่ยืนรายล้อมต่างพากันก้มหน้าซับน้ำตาไม่มีใครกล้าเอ่ยคำพูดใดๆออกมาในยามที่ความสิ้นหวังเกาะกินหัวใจเช่นนี้แต่แล้วในขณะที่แสงสีทองสุดท้ายบนร่างของเจ้าจ้อยกำลังจะดับวูบลงเฮ้ยดูนั่นสิแสงอะไรวะน่ะผีสางพวกโจรมันกลับมาอีกแล้วหรือเปล่าชาวบ้านบางคนขยับปืนในมือแน่นบางคนถอยกรูดด้วยความหวาดกลัวแสงเรืองรองสีขาวบริสุทธิ์ค่อยๆสว่างวาบขึ้นท่ามกลางความมืดมิดปรากฏเป็นเงาร่างของชายชราในชุดนุ่งขาวห่มขาวดูสงบนิ่งและน่าเกรงขามถิวที่กำลังก้มหน้าร้องไห้ชะงักกึกก่อนจะค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองตามแสงนั้นว่ายังไงล่ะไอ้หมอถิวเองจะเอาแต่นั่งร้องไห้ขี้มูกโป่งไม่คิดจะรักษาน้องเองแล้วหรือยังไงวะพ่อครูกล่าวด้วยน้ำเสียงแหบพร่าแต่นุ่มนวลและทรงพลังดังกองกังวานพ่อครูแก้วราวกับมีแสงสว่างวาบขึ้นในสมองถิวรีบวางร่างเจ้าจ้อยจ้อยลงอย่างทนุถนอมแล้วก้มลงกราบแทบเท้าผู้เป็นอาจารย์ร่างที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าหาใช่ใครอื่นแต่คือพ่อครูแก้วปรมาจารย์สายขาวผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เขานั่นเองสาธุพ่อครูมาโปรดพวกเราแล้วพ่อครูแก้วก้มลงมองร่างของจ้อยหอนใจเบาๆหนึ่งครั้งไอเด็กนี่มันใจเด็ดมันยอมเอาดวงจิตบริสุทธิ์ไปรับของต่ำเพื่อช่วยคนอาคมรักษาโรคธรรมดาของเองมันถึงใช้ไม่ได้ผลหรอกทิววิญญาณมันกำลังจะแตกดับแล้วผมต้องทำยังไงครับพ่อครูแลกด้วยชีวิตผมก็ยอมขอแค่ให้เจ้าจ้อยมันกลับมาพ่อครูแก้วยิ้มมุมปากไม่ต้องถึงกับแลกชีวิตหรอกวะแต่มันต้องใช้เลือดของเองเลือดของผู้เป็นนายและพี่ชายที่ผูกพันกันมาเองต้องใช้เลือดของเองผูกดวงจิตใหม่ให้มันดึงมันกลับมาจากปรโลกไม่ต้องรอให้พ่อครูพูดซ้ำถิวชักมีดหมอไม้งิ้วดำออกมาจากฝักทันทีเขาหงายฝ่ามือซ้ายขึ้นแล้วกดคมมีดกรีดลงกลางฝ่ามือจนเลือดสีสดไหลรินถิวหลับตาบริกรรมคาถาตามที่พ่อครูชี้นำเสียงหนักแน่นโอมโลหิตังชิวหังพันธนังเลือดกูคือเนื้อมึงจิตกูคือจิตมึงกูขอต่อสายใยผูกดวงจิตเรียกขวัญเจ้าจ้อยกลับคืนร่างจงตื่นถิวหยดเลือดของตนลงบนหน้าผากโปร่งแสงของเจ้าจ้อยทันทีที่เลือดหยดลงกระทบบังเกิดแสงสีแดงฉานสาดกระจายออกมาจากร่างของกุมารน้อยผสมผสานเข้ากับออร่าสีทองเดิมอย่างน่าอัศจรรย์รอยไหม้สีดำจากหอกม่านค่อยๆถูกชะล้างออกไปจนหมดสิ้นร่างที่เคยโปร่งแสงกลับมามีน้ำมีนวลและดูแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมอีกพี่จ๋าจ้อยรู้สึกเหมือนเพิ่งตื่นนอนเลยจ้ะแถมพลังล้นปลีเลยด้วยถิวโผล่เข้ากอดเจ้าจ้อยแน่นหัวเราะทั้งน้ำตาไอตัวแสบเอ็งรอดแล้วโว้ยชาวบ้านต่างพากันโห่ร้องด้วยความดีใจพ่อครูแก้วพยักหน้าอย่างพอใจ
ก่อนที่ร่างของท่านจะค่อยๆเลือนหายไปในเงามืดของป่าพร้อมกับทิ้งท้ายคำสอนเอาไว้ด้วยจำไว้นะไอ้ทิวตอนนี้ดวงจิตของเจ้าจ้อยผูกติดกับเลือดและปราณของเองแล้วมันจะแข็งแกร่งขึ้นตามตะบะของเองใช้พลังนี้ปกป้องคนดีและกวาดล้างพวกเดรัจฉานวิชาให้สิ้นซากเวลาผ่านไปเกือบ1 เดือนหมู่บ้านชายดงได้รับการซ่อมแซมจนกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งชาวบ้านกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่ทว่าในใจของพรานหนุ่มอย่างทิวกลับไม่เคยสงบลงเลยใจรอยแขนที่พวกโจรผาดำทำไว้กับหมู่บ้านและเกือบจะพรากชีวิตน้องรักของเขาไปมันฝังรากลึกมากณแคร่ไม้หน้าบ้านทิวกำลังนั่งขัดลำกล้องปืนลูกซองคู่ใจอย่างทะมัดทะแมนข้างๆกันมีเขี้ยวเสือไฟและเครื่องรางของขลังวางเรียงรายเจ้าจ้อยในร่างที่ดูมีประกายสีแดงจางๆลอยเล่นอยู่รอบๆด้วยท่าทีคึกคักกว่าเมื่อก่อนพอทัพเดินเข้ามาหาลูกชายมองด้วยสายตาเป็นห่วงปนภูมิใจเอ็งเตรียมของเยอะแยะขนาดนี้จะเข้าป่าลึกหรือไอ้ทิวหยุดเช็ดปืนเงยหน้ามองพ่อแววตาคมกริบดุจพญาเหยี่ยวครับพ่อผมรอให้พวกมันมาบุกตีหมู่บ้านเราฝ่ายเดียวไม่ได้อีกแล้วขืนปล่อยพวกมันไว้พวกผาดำก็ต้องหาวิธีเล่นงานเราอีกแน่คราวนี้ผมจะเป็นฝ่ายไปล่าพวกมันถึงรังเองครับใช่แล้วจ้ะตาจ๋าจ้อยจะไปเตะกานคอไอ้พวกโจรใจบาปให้หักเลยกล้ามาทำร้ายชาวบ้านของจ้อยพอทับตบไหล่ทิวหนักไปเถอะไอ้ลูกชายพอรู้ว่าวิชาเองตอนนี้มันแกร่งกล้าพอจะถล่มรังโจรได้แล้วระวังตัวด้วยล่ะอย่าให้เสียชื่อพรานแห่งบ้านชายดงทิวกราบลาพ่อทัพสะพายย่ามหยิบปืนลูกซองและคล้องเขี้ยวเสือไฟไว้ที่คอการตั้งรับได้จบลงแล้วบัดนี้พรานอาคมจะเป็นฝ่ายออกล่าเดรัจฉานบ้างทิวและเจ้าจ้อยลัดเลาะลึกเข้าไปในเขตป่าอาถรรพ์ที่ไม่มีพรานคนไหนกล้าย่างกรายเขตผาดำรังของพวกมหาโจรทิวสะกดรอยตามรอยการตั้งแคมป์และรอยเท้าของพวกสมุนโจรที่หนีรอดไปได้เมื่อคราวก่อนด้วยตบะยานที่กล้าแกร่งขึ้นผสานกับสัญชาตญาณพรานป่าทำให้ทิวแกะรอยพวกมันได้อย่างเงียบเชียบและรวดเร็วจ้อยกระซิบข้างหูทิวพี่จ๋าจ้อยได้กลิ่นคาวเลือดกับกลิ่นทูบเหม็นๆลอยมาทางหุบเขาข้างหน้าจ้ะพวกมันต้องอยู่แถวนั้นแน่ๆทิวกระชับปืนในมือใส่ยะเสียงเย็นเยียบดีวันนี้กูจะไปทวงแค้นให้สาสมไอ้ครามไอ้เหมิมพวกมึงเตรียมตัวลงนรกได้เลยเบื้องหน้าของพวกเขาคือหุบเขาลึกที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกสีมนมีคบเพลิงสว่างไสวและเสียงบริกรรมคาถาของพวกโจรดังแว่วมาตามลมการปะทะครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเพื่อปิดบัญชีแค้นซุ้มโจรผาดำกำลังจะอุบัติขึ้นณลานหินกว้างหน้าถ้ำใหญ่กลางหุบเขาผาดำเสือครามและเสือเหิมพร้อมด้วยสมุนโจรเดนตายที่เหลือรอดกำลังนั่งล้อมวงทำพิธีบูชายันบริกรรมคาถามนต์ดำสายล่างเพื่อฟื้นฟูพลังอาคมและเตรียมเรียกพูดผีมาเป็นกองทัพหมายจะกลับไปถล่มหมู่บ้านชายดงอีกครั้งแต่ทว่าในขณะที่เสียงสวดกำลังเข้มขลังถึงขีดสุดจู่ๆบรรยากาศรอบลานหินก็หนักอึกขึ้นมาเฉียบพลันอากาศที่เคยเย็นเยียบกลับกลายเป็นร้อนอุรุหายใจติดขัดแรงกดดันมหาศาลแผ่ซ่านลงมาจากแนวป่าด้านบนมันคือจิตสังหารที่รุนแรงและดุดันจนสมุนโจรบางคนถึงกับกระอักเลือดออกมาโดยไม่รู้ตัวเสือครามสะดุ้งสุดตัวลืมตาโพลงผุดลุกขึ้นยืนตะโกนลั่นเฮ้ยพลังอาคมแบบนี้จิตสังหารรุนแรงขนาดนี้หรือว่าเสือเหิมชักดาบอาคมออกมามือสั่นลูกพี่มีคนบุกเข้ามาระวังตัวไว้พวกเราจากเงามืดชายหนุ่มในชุดพรานธรรมัดทแมงก้าวเดินออกมาอย่างช้าๆแต่แฝงไปด้วยความคุกคามในมือกระชับปืนลูกซองแปลกคู่ใจลำคอห้อยเขี้ยวเสือไฟที่บัดนี้เปล่งแสงสีส้มแดงสว่างวาบและที่ลอยอยู่เคียงข้างคือกุมารน้อยในร่างเรืองแสงสีทองปนแดงฉานหมอทิวและเจ้าจ้อยมาถึงแล้วท
ทิวสะแยะยิ้มเย็นเยียบแววตาไร้ความปราณีไม่ต้องสวดเรียกผีให้เหนื่อยหรอกไอ้ครามเพราะวันนี้กูจะเป็นคนส่งพวกมึงลงไปหาผีในนรกเองเสือครามกัดฟันกรอดชี้ดาบสั่งการไอ้ทิวมึงกล้ามากที่บุกมาถึงถิ่นกูพวกมึงฆ่ามันสับมันให้แหลกสิ้นเสียงสั่งการสมุนโจรนับ10 คนก็พุ่งหน้าเข้าหาทิวอย่างบ้าคลั่งแต่การต่อสู้ครั้งนี้ไม่เหมือนกับครั้งก่อนที่หมู่บ้านชายดงทิวไม่ต้องคอยพะวงหลังคุ้มครองใครอีกต่อไปเขาปลดปล่อยสัญชาตญาณนักล่าออกมาอย่างเต็มที่ทิวเบี่ยงตัวหลบลูกปืนและคมดาบอย่างพลิ้วไหวประทับปืนลูกซองยิงอัดเข้าใส่พวกโจรจนกระเด็นล้มกลิ้งกระสุนอาคมที่ปลุกเสกมาอย่างดีเจาะทะลุวิชาคงกระพันของพวกมันราวกับกระดาษและที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าคือเจ้าจ้อยหัวเราะร่าพุ่งทะยานด้วยความเร็วแสงย่าตายซะเถอะพวกคนชั่วกุมารเลือดที่ได้รับพลังจากตะบะของทิวแข็งแกร่งขึ้นจนน่าตกใจเจ้าจ้อยไม่ได้แค่ปัดแต่พุ่งเข้าเตะก้านคอกระแทกหมัดทะลวงกกพวกสมุนโจรจนกระดูกหักร่างกระเด็นไปกระแทกโขดหินสลบเหมือดไปทีละคน2 คนเพียงไม่ถึงอึดใจลานหินหน้าถ้ำก็เต็มไปด้วยซากของสมุนโจรที่นอนร้องครวญครางและสิ้นใจตายกองกำลังที่เสือครามภาคภูมิใจถูกจัดการจนเหี้ยนเตียนกลางลานเลือดบัดนี้เหลือเพียงเสือครามและเสือเหิมที่ยืนหอบแหกสภาพสะบักสะบอมเต็มไปด้วยบาดแผลทั้งคู่มองซากลูกน้องด้วยความตกตะลึงพวกมันไม่คิดเลยว่าพระหนุ่มตรงหน้าจะเก่งกาจถึงขั้นถล่มซุ้มโจรของพวกมันด้วยตัวคนเดียวเสือเหิมคุกเข่าลงข้างหนึ่งกระอักเลือดลูกพี่พวกเราสู้มันไม่ไหวแล้วเสือครามดวงตาแดงก่ำด้วยความโกรธแค้นและบ้าคลั่งกูไม่ยอมซุ้มโจรผาดำของกูต้องไม่มาจบสิ้นแค่นี้ไอ้เหิมเอาเลือดมุงมาให้กูเสือครามตัดสินใจทำเรื่องวิปริตที่สุดมันตวัดดาบฟันเข้าที่คอของเสือเหิมผู้เป็นน้องร่วมสาบานที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวจนสิ้นใจตายขาที่ท่ามกลางความตกตะลึงของทิวเสือครามใช้เลือดของเสือเหิมวาดอักขระมนต์ดำบนตัวมันเองเพื่อดึงพลังเฮือกสุดท้ายฟ้าร้องครืนลมพายุพัดกันโชกแรงออร่าสีดำทมิฬพวยพุ่งออกจากร่างเสือครามกลายเป็นเงาอสูรกายยักษ์เสือครามเสียงแหบพร่าซ้อนทับด้วยเสียงอสูรกายไอ้ทิวมึงต้องตายพร้อมกับกูมหามนอสูรโลหิตคลื่นพลังมนต์ดำที่อัดแน่นไปด้วยความตายและความอาฆาตพุ่งถาโถมเข้าใส่ทิวราวกับคลื่นยักษ์สึนามิแรงกดดันมหาศาลทำเอาหินรอบๆแตกละเอียดแต่ทิวกลับยืนนิ่งสงบไม่ถอยหนีแม้แต่ก้าวเดียวเขาเก็บปืนลูกซองลง2 มือประนมครึ่งประนมหลับตาตั้งมั่นเข้าสู่สมาธิขั้นสูงสุดทิวลืมตาขึ้นเปล่งเสียงบริกรรมคาถาดังกังวานโอมพยัคโคพยัคขาสัญญาลัพพติอำนาจแห่งแสงสว่างจงชำระล้างความมืดมิดไอ้จ้อยลุยเลยเจ้าจ้อยประสานเสียงจัดไปเลยพี่จ๋าหลังจากจบการร่ายคาถาก็มีเสียงเสือคำรามสะเทือนเลื่อนลั่นแสงสีส้มแดงและสีทองระเบิดออกมาราวกับดวงอาทิตย์ดวงที่2พลังอิทธิฤทธิ์จากเขี้ยวเสือไฟผสานกับพลังบริสุทธิ์ของกุมารเลือดเจ้าจ้อยก่อตัวเป็นรูปสิงห์พยัคฆ์เพลิงตัวมหึมาพุ่งเข้าปะทะกับคลื่นมนต์ดำของเสือครามอย่างจังการปะทะกันของสุดยอดวิชาอาคมสายขาวและสายดำทำให้ภูเขาทั้งลูกสั่นสะเทือนแต่ท้ายที่สุดแล้วธรรมะย่อมชนะอธรรมพุทธคุณและไฟอันศักดิ์สิทธิ์ของเขี้ยวเสือไฟเผาผลาญมนต์ดำอสูรโลหิตจนแตกสลายกลายเป็นเท่าฐานเปลวไฟศักดิ์สิทธิ์พุ่งทะลวงเข้ากลางอกของเสือครามแหงนหน้ามองฟ้ากรีดร้องโหยหวนไม่จริงนะร่างของหัวหน้ามหาโจรแห่งผาดำกระเด็นลอยไปกระแทกผนังถ้ำรอยสักอาคมบนตัวไม่เกรียมมันกระอักเลือดคำโตออกมาเป็นสีดำสนิทก่อนที่ดวงตาจะเบิกโพลงและสิ้นใจตายอย่างอนาถปิดตำนานจอมขมังเวทแห่งซุ้มโจรผาดำลงอย่างสมบูรณ์แบบสายลมพัดเอากลิ่นคาวเลือดและไออาถรรพ์ให้เจือจางหายไปแสงแรกของรุ่งอรุณสาดส่องลงมาอาบไล้หุบเขาผาดำทิวยืนหอบหายใจลดมือลงก่อนจะถอนหายใจยาวเหยียดออกมาด้วยความโล่งอกทิวมองไปที่ร่างของเสือครามยิ้มบางๆจบสักทีนะภารกิจที่ค้างคามานานแสน
เจ้าจ้อยบินมาเกาะไหล่ทิวเอาแก้มถูเราชนะแล้วจ้ะพี่จ๋าแบบนี้ต้องฉลองด้วยน้ำแดงขวดใหญ่ๆเลยนะจ๊ะทิวหัวเราะเบาๆลูบหัวกุมารน้อยเดี๋ยวกลับหมู่บ้านจะเหมาน้ำแดงให้กินจนพุงกลางเลยไอตัวแสบชายหนุ่มและกุมารทองหันหลังเดินกลับลงจากเขาทิ้งเศษซากของความชั่วร้ายไว้เบื้องหลังการล่มสลายของซุ้มโจรผาดำทำให้ก้อนเนื้อมะเร็งร้ายในป่าทับสมิงถูกถอนรากถอนโคนไปจนสิ้นข่าวการปราบโจรของหมอทิวแพร่กระจายไปทั่วทุกสารทิศทำให้ชาวบ้านชายดงและหมู่บ้านรอบๆป่าทับสมิงสามารถกลับมาใช้ชีวิตทำไร่ทำนาและเข้าป่าหาของป่าได้อย่างสงบสุขอีกครั้งโดยไม่ต้องหวาดผวาต่อมนต์ดำหรือโจรผู้ร้ายอีกต่อไปชื่อของหมอทิวพรานอาคมและกุมารทองเจ้าจ้อยจะถูกเล่าขานเป็นตำนานของป่าทับสมิงไปอีกนานแสนนานและนี่ก็คือบทสรุปอันยิ่งใหญ่ของนิยายเสียงเรื่องพรานล่าพรานครับขอขอบคุณแฟนๆของช่องเกมอีทโกทุกท่านจากใจจริงที่ร่วมลุ้นร่วมตื่นเต้นและเอาใจช่วยหมอทิวกับเจ้าจ้อยเดินทางฝ่าดงอาถรรพ์มาด้วยกันตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนสุดท้ายนี้หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสนุกสนานและแง่คิดดีๆกลับไปนะครับถ้าชอบผลงานเรื่องนี้และไม่อยากพลาดนิยายเสียงมันๆเรื่องต่อไปของทางช่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับและอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าชอบฉากไหนมากที่สุดหรืออยากให้ช่องเราทำนิยายเสียงแนวไหนต่อไปพิมพ์บอกทีมงานไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับสำหรับวันนี้ตำนานของพรานล่าพรานได้ปิดฉากลงแล้วผมผู้บรรยายต้องขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในเรื่องหน้าสวัสดีครับ